ความป้าไม่ใช่ผู้หลีนะป้าไม่ใช่ผู้หลีนะมองหาอะไรดูสิมายืนหน้าอกกันเนี่ยจะเหยียบหน้าอกป้าเลยเนี่ยดูสิโอ้นักเลงพอแล้วเนี่ย เห็นตัวเองไหมเห็นไหมน่ะจะกินมือเหรอมาไหมวันเนี้ยคิดถึงเหรอคิดถึงป้าไปทำงานเพิ่ง